วันไฟที่ยังครุกรุ่นอยู่หลังเจ้าที่ระดมรถดับเพลิงในพื้นที่กว่า30คันเข้าดับเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วในอาคารลายผลิตของบริษัทไทยรอยัลฟรอเซนฟู้ดซึ่งเป็นโรงงานผลิตอาหารทะเลแช่แข็งส่งออกรายใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาครโดยใช้เวลานานกว่า3ชั่วโมงจึงสามารถเข้าควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้จากการสอบถามผู้บริหารของบริษัทถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เบื้องต้นคาดว่ามาจากห้องทอดกุ้งที่มีทั้งเครื่องจักรกลขนาดใหญ่อยู่5เครื่องหม้อทอดที่ใช้ก๊าซ LPG ร้อนจัดจึงเกิดการระเบิดครับในส่วนของโรงงานเนี่ยมันจะมีเรื่องของระบบหนีโดยมีเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับขณะเดียวกันในส่วนของไฟเนี่ยถ้ากรณีติดไฟนิดหน่อยอย่างเงี้ยเรายังมีกำลังในการดับได้โดยว่ารอบนี้มันติดแล้วมันลามเข้าห้องแพคเกจจิ้งครับก็เลยแล้วไฟเร็วมากสิ่งที่เสียหายภายในโรงงานมีอะไรบ้างคะมีเครื่องจักรครับมีส่วนเครื่องจักรมีพื้นที่การผลิตนะครับมีเรื่องของแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับตอนนี้ที่เห็นนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่คาดว่าพนักงานของบริษัทแห่งนี้นะครับได้มีการเปิดเครื่องเพื่อเตรียมทอดกุ้งเป็นสาเหตุทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับแล้วไฟได้ลุกลามไปบริเวณชั้น2ซึ่งเป็นห้องบรรจุภัณฑ์ที่มีโฟมเป็นชนวนเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับทำให้ไฟนะครับลุกลามไปอย่างรวดเร็วครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้พร้อมกันพื้นที่ทั้งหมดเป็นเขตพื้นที่อันตรายเนื่องจากตัวอาคารมีการทรุดตัวต้องรอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเข้าตรวจสอบโครงสร้างก่อนเพื่อความปลอดภัยถึงจะอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบต่อไปได้หลังจากนี้เมื่อเพลิงสงบนะครับทางกองพิสูจน์หลักฐานเตรียมความพร้อมอยู่แล้วที่จะเข้าตรวจสอบสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากอะไรนะครับแล้วก็เราจะการพื้นที่นะครับดูแลทรัพย์สินของโรงงานเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บไหมมีเบื้องต้นเจ็บเล็กน้อย 4-5 คนครับอย่างไรก็ตามจากการประเมินความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ทางผู้บริหารบริษัทไทยรอยัลฟรอเซนฟู้ดอยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า200 ล้านบาทสามารถคุ้มทรงธรรมสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน